ไม่รู้ครับเขาบอกว่าเป็นร้านล่มบินเนี่ยคนบิน ต้นมันครับ วันนี้โอ้โหยอดสุดยอดไม่ใช่วิวสวยนะนี่ก็เป็น ดูนะเรือพันมาให้เสร็จเลยอ่ะ